ท่านพร้อมจะเริ่มเฮ็ดเวียกแล้วบ่ดีหลายพวกเฮามีทีมงานขยันขันแข็งเฮ็ดเวียกหนักและพวกเฮาดีใจที่ท่านตัดสินใจเป็นส่วนหนึ่งการปลูกพืชเช่นเม็ดกาแฟหมากไม้หรือดอกไม้บ่แม่นเวียกที่ง่ายแต่ว่ามันก็คุ้มค่าหลายอีกบ่ดนจะได้เห็นส่วนหนึ่งของเวียกรวมมีการได้อยู่อ้อมแอมยากำจัดศัตรูพืชหรือผู้คนที่เฮ็ดเวียกกับมันโดยกงดังนั้นก่อนที่ท่านจะเริ่มมีบางอย่างที่พวกเฮาอยากแสดงให้ท่านเห็นเพราะว่าท่านจะได้เฮ็ดเวียกในพื้นที่ที่ใช้ยากำจัดศัตรูพืชในจ้างของท่านต้องจัดงานฝึกอบรมด้านความปลอดภัยให้กับท่านทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของระเบียบรัฐบาลเอิ้นว่ามาตรฐานการคุ้มครองแรงงานหรือ WPS นี่เป็นกฎที่กำหนดโดยหน่วยงานปกปักรักษาสิ่งแวดล้อมหรือ EPA เพื่อสรุปความรับผิดชอบของนายจ้างที่มีต่อทานในฐานะที่เป็นลูกจ้างตลอดจนชี้ให้เห็นถึงวิธีที่ทานสามารถดูแลตัวเองได้เพื่อร่วมงานของทานให้ปลอดภัยจากการสัมผัสที่เป็นอันตรายภายใต้ข้อบังคับนี้ให้งานได้รับการกำหนดว่าเป็นไผก็ได้ที่ให้เวียกในพื้นที่ที่มีการฉีดสารยากำจัดศัตรูพืชภายใน30 มื้อผ่านมาผู้ดูแลไผ่ก็ตามที่ผสมและบรรจุใช้งานหรือช่วยเหลือในการนำใช้ยากำจัดศัตรูพืชผู้ที่ทำความสะอาดจัดการหรือปรับส่วนต่างๆของอุปกรณ์ใช้งานก็ยังถือว่าเป็นผู้ดูแลเช่นกันผู้ดูแลต้องมีอายุอย่างน้อย18 ปีตามกฎข้อบังคับก่อนที่ท่านจะจัดการกับยาฆ่าศัตรูพืชหรือให้เวียกในพื้นที่ที่มีการใช้ยากำจัดศัตรูพืชในจ้างของท่านต้องจัดให้มีการฝึกอบรมเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับยากำจัดศัตรูพืชเป็นภาษาที่ท่านสามารถเข้าใจได้จำเป็นต้องมีการฝึกอบรมในทุกๆปีและต้องมีครูฝึกหรือผู้สอนอยู่นำระหว่างการฝึกอบรมเพื่อตอบคำถามของท่านเมื่อใดก็ตามหากท่านมีข้อข้องใจหรือคำถามเกี่ยวกับข้อมูลกรุณาถามครูฝึกทันทีหลังจากการฝึกอบรมพวกเขาจะขอให้ท่านลงนามในการบันทึกการฝึกอบรมที่ระบุว่าท่านได้รับการฝึกอบรมของ WPS ประจำปีแล้วนอกจากนี้สิ่งที่สำคัญคือต้องจำไว้ว่าในจ้างของท่านบ่สามารถลงโทษเนื่องจากปฏิบัติตามระเบียบของ WPS ท่านบ่สามารถถูกคุกคามหรือข่มขู่เมื่อปฏิเสธในการเฮ็ดเวียกในสถานการณ์ที่บ่ปลอดภัยหรือผิดกฎหมายหรือการแจ้งข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้กับ EPA เจ้าหน้าที่รัฐหรือเจ้าหน้าที่ชนเผ่าหากท่านต้องการท่านสามารถมอบหมายตัวแทนผู้ที่ท่านไว้วางใจเพื่อขอเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ยากำจัดศัตรูพืชในบ่อนเฮ็ดเวียกการมอบหมายนี้ต้องเฮ็ดเป็นลายลักษณ์อักษรมันเป็นความรับผิดชอบของท่านเพื่อทำความเข้าใจข้อมูลนี้และนำเอาหลักปฏิบัติที่เฮ็ดเวียกที่ปลอดภัยนี้ไปใช้ในการเฮ็ดเวียกทุกมื้อสุดท้ายแล้วหลักปฏิบัติที่ปลอดภัยเหล่านี้ก็เพื่อปกป้องสุขภาพของท่านยังจะต้องรับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมทีมของท่านนำท่านจำเป็นต้องรู้วิธีเฮ็ดเวียกที่เฮ็ดให้เพื่อนร่วมทีมปลอดภัยและรู้วิธีช่วยเหลือพวกเขาในกรณีเกิดอุบัติเหตุเช่นเดียวกันกับพวกเขารู้วิธีช่วยท่านตอนนี้มาเว้าถึงยากำจัดศัตรูพืชจักหน่อยยากำจัดศัตรูพืชเป็นสารเคมีที่ใช้เพื่อป้องกันหรือลดการทำลายพืชผลของพวกเราโดยศัตรูพืชเป็นทั้งแมงไม้หนูหรือแม้กระทั่งพยาธิพืชหรือหญ้าทุกสิ่งที่สามารถคุกคามที่ทำลายพืชผลได้ยากำจัดศัตรูพืชมีหลายรูปแบบเช่นเป็นฝุ่นหรือสูเม็ดเป็นน้ำหรือละอองลอยแต่ละประเภทมีจุดประสงค์เฉพาะและข้อกังวลเฉพาะเมื่อนำใช้ตามคำแนะนำในสลักยากำจัดศัตรูพืชค่อนข้างปลอดภัยข้อสำคัญที่มีในสลักคือการปฏิบัติตามคำแนะนำในสลักการละเลยต่อการปฏิบัติตามสลักถือว่าผิดกฎหมายและเป็นอันตรายถึงชีวิตถึงว่าปริมาณยาฆ่าศัตรูพืชเพียงเล็กน้อยสามารถให้คนเจ็บป่วยได้นั่นคือเหตุผลที่พวกเราต้องรู้ว่ากำลังใช้ผลิตภัณฑ์ใดอยู่ใช้อยู่ใส่และเมื่อใดการสัมผัสยาฆ่าศัตรูพืชมาเกิดขึ้นผ่าน4สถานการณ์หลักเช่น 1. ผ่านการสัมผัสทางผิวหนัง 2. เข้าตา 3. เข้าปากหรือ 4. ด้วยการหายใจเข้าหรือการสูดดมละอองลอยการสัมผัสทางผิวหนังกับยาฆ่าศัตรูพืชสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยกงระวังการหกหัวหรือถูกละอองลอยจากการนำใช้เครื่องพ่นหรือสามารถเกิดขึ้นด้วยการสัมผัสทางอ้อมเช่นสารตกค้างที่แห้งถึงต้นพืชหรืออุปกรณ์หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดเพื่อป้องกันตัวทานจากการสัมผัสกับผิวหนังคือการสวมใส่ชุดเฮ็ดเวียกที่เหมาะสมตลอดเวลาสิ่งนี้รวมถึงเสื้อแขนยาวส้มขายาวถ่องตีนและเกิบหรือเกิบบกบางเทื่อการสัมผัสกับตาก็เกิดขึ้นโดยบ่ได้ตั้งใจเช่นว่าการถูกตาหรือหน้าผากด้วยมือของท่านเช่นเดียวกันกับการสัมผัสทางปากมันเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องล้างมือของท่านก่อนท่านจะเอาสิ่งใดหนึ่งเข้าปากของท่านของกินเครื่องดื่มหมากฝรั่งผลิตภัณฑ์ยาสูบและอื่นมันยังเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเก็บผลิตภัณฑ์ยาฆ่าศัตรูพืชทั้งหมดไว้ในภาชนะบรรจุเก่าของมันที่มีสลักติดไว้ยาฆ่าศัตรูพืชที่ยังเหลือจำเป็นต้องเก็บไว้ในขวดเก่าหรือภาชนะใส่อาหารมันผิดกฎหมายปานว่าเซินให้เกิดอุบัติเหตุที่อาจถึงตายได้
การสูดดมสามารถเกิดขึ้นได้ทันทีและพวกเราจะเว้าเกี่ยวกับหลายวิธีเพื่อป้องกันการสัมผัสโดยบ่ได้ตั้งใจตลอดการฝึกอบรมนี้ในจ้างของทานต้องจัดให้มีสถานที่ส่วนกลางที่ทานสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับการนำไส้ยากำจัดศัตรูพืชรวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่กำลังนำไส้อยู่สถานที่ต่างๆที่ไส้ตลอดจนถึงข้อมูลด้านความปลอดภัยและเหตุฉุกเฉินสลักต่างๆของผลิตภัณฑ์ยาฆ่าศัตรูพืชที่ไส้จะถูกเก็บไว้ในสถานที่ส่วนกลางพร้อมกับเอกสารข้อมูลความปลอดภัยหรือ SDS ซึ่งจะบอกข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับสารเคมีที่จำเป็นพร้อมกับรายละเอียดเกี่ยวกับการช่วยเหลือด้านการแพทย์กรณีฉุกเฉินในจ้างของท่านจะบอกให้ท่านฮู้บอนเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้หากท่านจำเป็นต้องเข้าถึงในเวลาเฮ็ดเวียกไฟล์เอกสารการนำไส้ยาฆ่าศัตรูพืชโดยละเอียดจะถูกเก็บไว้ในที่นี้เช่นกันท่านยังจะเห็นโปสเตอร์ด้านความปลอดภัยพร้อมข้อมูลที่เข้าใจง่ายเกี่ยวกับการล้างสิ่งปนเปื้อนที่ต้องเฮ็ดเป็นประจำโปสเตอร์ยังรวมมีข้อมูลติดต่อศูนย์บริการฉุกเฉินในท้องถิ่นและสถานที่ดูแลสุขภาพใกล้เคียงในกรณีเกิดเหตุได้รับผิดหุนแหงหมายเลขโทรศัพท์ของหน่วยงานรัฐหรือส่วนพื้นที่ที่รับผิดชอบการบังคับใช้ยากำจัดศัตรูพืชจะมีอยู่ถึงโปสเตอร์นำท่านสามารถใช้หมายเลขติดต่อเพื่อรายงานความบ่เหมาะสมหรือการนำใช้ที่บ่ปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ยาฆ่าศัตรูพืชพวกเขาบ่สามารถเน้นความสำคัญของการทำความเข้าใจข้อมูลนี้ได้เพียงพอหากท่านหากวัสดุที่จำเป็นบ่เห็นหรือมีปัญหาในการทำความเข้าใจให้ติดต่อหัวหน้าของท่านถามสิ่งที่ท่านสงสัยสลากของยากำจัดศัตรูพืชมีข้อมูลการปฐมพยาบาลหมายเลขติดต่อกรณีฉุกเฉินคำเตือนและหมายเลขลงทะเบียน EPA นอกจากคำแนะนำเกี่ยวข้องของ REI ของผลิตภัณฑ์หรือช่วงเวลาห้ามเข้าพื้นที่ REI ต้องบอกถึงการเว้นระยะหลังฉีดยากำจัดศัตรูพืชก่อนคนงานจะได้รับอนุญาตกลับเข้าไปในพื้นที่ฉีดยาได้อย่างปลอดภัยพื้นที่ที่ REI มีผลบังคับใช้อาจจะมีเครื่องหมายเช่นนี้การใช้ยากำจัดศัตรูพืชที่มี REI หลายกว่า48 ชั่วโมงหรือสิ่งเหล่านั้นจำเป็นต้องแจ้ง2ทางทั้งทางการเว้าและทางภาพประกอบจะมีไปลักษณะเช่นนี้ห้ามเข้าเป็นข้อความที่ง่ายและจำเป็นต้องเอาจริงเอาจังเสมอเวลาใดก็ตามที่ท่านเห็นไปเช่นนี้ท่านต้องปฏิบัติตามถึงแม้ว่า REI จะหมดอายุแล้วก็ตามมีหลายผลิตภัณฑ์บ่จำเป็นต้องติดประกาศซึ่งเป็นเหตุผลบังคับใช้ว่าในจ้างของท่านต้องบอกให้ท่านด้วยกงเกี่ยวกับการนำใช้หรือพื้นที่ที่ฉีดยาในขณะเดียวกันยังมีการบันทึกการนำใช้ปัจจุบันและสมบูรณ์บนวันทุกๆพื้นที่ที่มีสารยากำจัดศัตรูพืชตกค้างจะมีไปติดฉะนั้นอย่าลืมสวมใส่สุดให้เวียกตลอดเวลามีข้อยกเว้นบางประกันที่อนุญาตให้เข้าในพื้นที่ก่อน REI หมดอายุยกตัวอย่างหากจำเป็นต้องได้ซ่อมแปลงอุปกรณ์กรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นต้องได้ปกป้องพืชผลเมื่อเผชิญกับสภาพอากาศที่กำลังมาถึงจำเป็นต้องได้ดำเนินการแนวใดก็ตามต้องได้สวมใส่สุด PPE หรือสุอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลในจ้างทางการเกษตรต้องให้ข้อมูลเกี่ยวกับหน้าที่ที่ชัดเจนและซัพพอร์ตจะจงให้กับคนงานก่อนที่จะสร้างพวกเขาเข้าไปเฮ็ดเวียกก่อนเวลาคนงานที่เข้าก่อนเวลาต้องมีอายุอย่างน้อย18 ปีคำเตือนในสลากเป็นวิธีทางที่ไวและง่ายหลายเพื่อให้เข้าใจถึงอันตรายของผลิตภัณฑ์นั้นๆข้อควรระวังบ่งบอกความเป็นพิษน้อยที่สุดหากสูดดมหรือซึมซับเข้าทางผิวหนังนอกจากนี้ยังเฮ็ดให้เกิดการระคายเคืองตาคำเตือนแสดงถึงปฏิกิริยาเป็นพิษปานกลางเนื่องจากการได้สัมผัสซึ่งอาจรวมถึงการระคายดวงตาหุนแหงและความเสียหายตลอดจนผลกระทบทางร่างกายที่หุนแหงอันตรายบ่งชี้ถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของความเสียหายต่อดวงตาและความเสียหายทางร่างกายและการเจ็บป่วยที่อาจเกิดขึ้นอย่างหุนแหงสารพิษอันตรายเป็นอันตรายถึงชีวิตหลายที่สุดดังที่เห็นเป็นภาพกระดูกและกระดูกควายที่มาพร้อมกับคำเตือนนี้การสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวถือว่าให้แห่งที่สุดโดยต้องได้รับสารเป็นปัวทันทีสิ่งสำคัญคือต้องเอาจริงเอาจังกับข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับยากำจัดศัตรูพืชที่ท่านเห็นในบอนเฮ็ดเวียกเนื่องจากมีสารตกค้างของผลิตภัณฑ์สารตกค้างของผลิตภัณฑ์บ่สามารถเบิ่งเห็นได้เสมอแต่ยังคงมีอยู่สารพิษอาจจะอยู่ถึงต้นพืชถึงรถไถหรืออุปกรณ์อื่นๆเช่นว่าอุปกรณ์ในการฉีดยาหรืออุปกรณ์สารเคมียังสามารถพบเห็นสารตกค้างในดินหรือน้ำสนรับประทานหรือแม้กระทั่งตามเสื้อผ้าหรือสุด PPE ของเพื่อนร่วมงานอย่าคิดว่าทุกพื้นผิวปราศจากละอองสารยากำจัดศัตรูพืชนี่เป็นเหตุผลที่ท่านควรล้างมือของท่านเสมอโดยเฉพาะก่อนกินข้าวหรือเอาสิ่งใดหนึ่งเข้าใกล้ตาของท่านหรือในปากของท่านหรือแม้กระทั่งก่อนท่านเข้าห้องน้ำหากมือของท่านบ่สะอาดสารเคมีที่ติดจะเฮ็ดให้ระคายเคืองผิวหนังยังเป็นเหตุผลว่าเป็นอย่างท่านจึงจำเป็นต้องอาบน้ำให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำรวมทั้งการซักผมของท่านด้วยแชมพูและสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดหลังจากเลิกเวียกหากท่านบ่สามารถอาบน้ำที่สวนใดต้องเป็นสิ่งทำอิฐที่ท่านต้องเฮ็ดเมื่อมาฮอดเหือนหลังอาบน้ำท่านเสี่ยงที่จะสัมผัสกับสารเคมีตกค้างเมื่อท่านกับสวมใส่เครื่องนุ่งเฮ็ดเวียกที่ใช้แล้ว
อย่าลืมที่จะปลดเก็บหรือเก็บบกที่ใช้เฮ็ดเวียกไว้ที่สวนหรือปลดไว้ข้างนอกบ้านก่อนที่ท่านเข้าไปในเฮือนที่สำคัญที่สุดคือการหลีกเลี่ยงการสัมพันธ์ทางกายของสมาชิกในครอบครัวของท่านจนกว่าหลังจากที่ท่านอาบน้ำแล้วและสวมใส่เครื่องนุ่งที่สะอาดแล้วเด็กน้อยและสมาชิกในครอบครัวอื่นๆห้ามเข้ามาในพื้นที่ที่มีการฉีดยากำจัดศัตรูพืชโดยเฉพาะแม่หญิงถือผ้าและเด็กในท้องพอบ่ฮู้ว่ายาฆ่าศัตรูพืชหรือสารตกค้างของสารเคมีบ่สามารถเห็นไว้มีอยู่บ่อนใดมีความเสี่ยงหลายเกินไปสำหรับการได้สัมผัสกับยาฆ่าศัตรูพืชเพราะว่ายาฆ่าศัตรูพืชมีผลต่อการพัฒนาการของเด็กถึงแม้ว่าเด็กน้อยและผู้ใหญ่อาจจะได้สัมผัสกับสารเคมีระดับเดียวกันแต่ว่าเด็กน้อยจะได้รับผลกระทบทางสุขภาพรุนแรงกว่าดังนั้นมีวิธีใดๆที่พวกเราสามารถป้องกันการสัมผัสที่บ่จำเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการป้องกันการสัมผัสคือวิธีที่ท่านได้ยินซ้ำแล้วซ้ำอีกคือการล้างมือของท่านให้สะอาดโดยใช้สบู่และน้ำทุกนาทีเวียกที่ท่านเฮ็ดอยู่ที่นี่มีความเสี่ยงที่จะสัมผัสกับสารเคมีดังนั้นต้องล้างมือของท่านเสมอให้รู้ว่าเจลล้างมือบ่สามารถใช้แทนการล้างมือโดยสบู่และน้ำและอีกเทื่อนึงอย่าลืมล้างมือของท่านก่อนเข้าห้องน้ำการสัมผัสกับพื้นผิวหนังที่มีความอ่อนไหวเช่นนั้นมีความเจ็บปวดและสามารถนำไปสู่การบาดเจ็บสาหัสได้ผู้ดูแลและคนงานที่เข้าก่อนเวลายังต้องได้รับการป้องกันด้วยชุด PPE หรือชุดอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลอีกนำในสลักยาฆ่าศัตรูพืชจะระบุว่าจำเป็นต้องมีชุด PPE แบบใดสำหรับแต่ละหน้าที่เวียกในจ้างของท่านมีหน้าที่รับผิดชอบสำหรับการจัดหาจัดเก็บและรักษาชุด PPE ที่มีสลักอย่างถูกต้องพร้อมกับการฝึกอบรมและการประเมินผลที่จำเป็นที่เกี่ยวข้องกับการนำใช้ที่เหมาะสมถึงอย่างใดก็ตามส่วนหลายบ่จำเป็นต้องใช้ชุด PPE สำหรับเวียกในส่วนที่ได้มาตรฐานหัวหน้าของท่านจำเป็นต้องจัดหาชุด PPE ที่ติดสลัดที่สะอาดได้รับการดูแลอย่างดีเมื่อจำเป็นต้องใช้ในสวนบ่ว่าจะเป็นเวียกของ REI หรือส่วนหนึ่งของการฉีดสารเคมีก็ตามหากในสลักบอกว่าจำเป็นต้องใส่ชุดทุกคนที่เกี่ยวข้องต้องได้รับชุด PPE แบบเดียวกันสำหรับเวียกเฉพาะในการกำจัดยากำจัดศัตรูพืชหรือหน้าที่เวียกในการเข้าไปในสวนก่อนเวลาท่านอาจจำเป็นต้องสวมใส่หน้ากากกันพิษอีกเช่นหนึ่งให้ปฏิบัติตามคำแนะนำในสลักสำหรับการผสมการบรรจุหรือการฉีดสารกำจัดศัตรูพืชท่านจะได้รับการฝึกอบรมเฉพาะทางหากท่านได้รับการเลือกเฮ็ดหน้าที่เวียกนี้และท่านจะบ่ถูกขอให้สวมใส่หน้ากากป้องกันสารพิษหากบ่มีมาตรการป้องกันเพิ่มเติมภัยก็ตามสวมใส่หน้ากากป้องกันสารพิษต้องผ่านการประเมินด้านการแพทย์ก่อนเบิ่งว่าเฮ็ดได้อย่างปลอดภัยหรือบ่สิ่งนี้จะประกอบมีสุดคำถามที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์จะถามทานและบ่จำเป็นต้องกวดร่างกายแต่อาจจำเป็นต้องมีการกวดในภายหลังข้อกำหนดเพิ่มเติมเหล่านี้แม่นความรับผิดชอบของนายจ้างของทานขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทดสอบความพอดีของหน้ากากซึ่งนายจ้างของทานจะเป็นคนคัดเกี่ยมให้ขั้นตอนนี้จะมีการสวมใส่หน้ากากขณะที่กำลังสัมผัสกับหมอกหรือไอที่มีกลิ่นหุนแหงหากได้กลิ่นแสดงว่าหน้ากากบ่พอดีกับผู้สวมใส่หากหลังจากมีการปรับไหลเชื่อแล้วผู้สวมใส่ยังได้กินไอและเหยแสดงว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนหน้ากากขนาดแตกต่างกันให้ซ้ำขั้นตอนนี้จนกว่าหน้ากากจะรับพอดีและบ่ได้กินแล้วจากนั้นถือว่าได้ขนาดหน้ากากที่เหมาะสมแล้วผู้ชายที่มีหนวดเขาอาจใส่หน้ากากได้บ่พอดีและจำเป็นต้องไถหนวดเขาให้สะอาดหรืออาจใส่หน้ากากแบบอื่นแทนเช่นว่าแบบหมวกกันน็อตแบบนี้การผสมการบรรจุและการฉีดยากำจัดศัตรูพืชจำเป็นต้องใช้คนที่มีความรู้และมีคุณสมบัติเฉพาะห้ามบ่ให้คนงานผสมบรรจุหรือฉีดยากำจัดศัตรูพืชหากบ่แม่นเวียกของท่านต้องอยู่ให้ปลอดจากผลิตภัณฑ์นี้หากท่านได้รับการฝึกอบรมให้เป็นผู้ดูแลและแม่นเวียกของท่านต้องมีเครื่องป้องกันที่เหมาะสมอีกเช่นหนึ่งสลักของยากำจัดศัตรูพืชระบุไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าชุด PPE แบบใดจำเป็นสำหรับผลิตภัณฑ์หรือเวียกเฉพาะนั้นในจ้างจำเป็นต้องหาชุด PPE นี้ชื่อไว้ว่าสละแมนกฎมันเป็นหน้าที่รับผิดชอบของนายจ้างของท่านที่จะจัดหาชุด PPE พร้อมกับแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสวมใส่อย่างถูกต้องและช่วยรักษาให้สะอาดและอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีนี่เป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันท่านและเพื่อนร่วมงานของท่านให้ปลอดภัยทุกเวลาและหัวหน้าของท่านจะให้คำแนะนำเฉพาะให้ท่านเกี่ยวกับวิธีที่เฮ็ดแนวนั้นตอนนี้ท่านมีข้อมูลเกี่ยวกับการนำใช้ยากำจัดศัตรูพืชและท่านมีข้อมูลของชุด PPE ถึงอย่างใดก็ตามบางเทื่อการสัมผัสโดยบ่ได้ตั้งใจก็เกิดขึ้นได้ท่านควรเฮ็ดแนวใดต้องกำจัดผลิตภัณฑ์ยากำจัดศัตรูพืชที่สัมผัสกับท่านออกให้ไวเท่าที่เฮ็ดได้ถอดเครื่องนุ่งที่มีสารปนเปื้อนออกแต่ต้องให้แน่ใจว่าบ่ได้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์เติมอีกในขณะที่ถอดเครื่องนุ่งออกล้างผิวหนังที่ได้รับการสัมผัสด้วยน้ำทันทีและตามด้วยสบู่และน้ำอาบน้ำด้วยสบู่และน้ำรวมทั้งสระผมของท่านด้วยแชมพูสระผมและสวมใส่เครื่องนุ่งที่สะอาดให้ไวที่สุดหากบังเอิญมีสารกำจัดศัตรูพืชเข้าตาของท่านให้ล้างออกด้วยน้ำโดยทันที
หากท่านบ่สามารถเข้าถึงสถานที่ล้างตาได้ให้ส่องหาแหล่งน้ำสะอาดที่อยู่ใกล้ที่สุดบ่ว่าจะเป็นก๊อกถังน้ำหรือแม้กระทั่งตุกน้ำสะอาดในมือก่อนอื่นหมดตรวจสอบให้แน่ใจว่าน้ำมีอุณหภูมิที่พอเหมาะจงระมัดระวังท่อที่วางไว้กลางแดดเป็นพิเศษและปล่อยน้ำโดยกล่องเต็มเบาๆเข้าไปในตาเป็นเวลาอย่างน้อย15นาทีด้วยน้ำที่กำลังไหลอยู่ในทิศทางที่ตรงกันข้ามของตาอีกครั้งหนึ่งหากท่านใส่คอนแทคเลนส์ให้ถอดทิ่มหลังจากล้างตาได้5นาทีแล้วล้างตาต่อเป็นเวลาอีก15นาทีสถานที่ล้างตาต้องสามารถส่งน้ำได้เบาๆด้วยน้ำ 0.4 แกลลอนต่อนาทีสำหรับ15นาทีหรือทั้งหมด6แกลลอนหากในสลากของยากำจัดศัตรูพืชต้องการให้ใส่เครื่องป้องกันตาในสวนต้องมีน้ำอย่างน้อย1ไผ่ในภาชนะแบบพกพาได้สำหรับผู้ดูแลท่านอาจจะบ่รู้สึกถึงความเจ็บป่วยหรืออาการใดๆแต่ถ้าท่านรู้ว่าท่านได้สัมผัสกับสารเคมีแล้วก่อนอื่นหมดท่านต้องได้แจ้งให้หัวหน้าของท่านรู้ทันทีหลังจากนั้นให้ปฏิบัติตามคำแนะนำการปฐมพยาบาลในสลากของผลิตภัณฑ์นั้นหากแม้นการสัมผัสทางผิวหนังอาจเพียงแต่ต้องการให้ท่านล้างพื้นที่นั้นด้วยสบู่และน้ำหากท่านกำลังให้เวียดในสวนหัวหน้าของท่านจะมีอุปกรณ์พร้อมใช้งานให้ท่านเช่นว่าน้ำสะอาดสบู่พาสเซตที่ใส่แล้วทิ่มหรือเจี๊ยก็ภายใน1/4 ไมล์ตลอดเวลาในกรณีเกิดกรณีฉุกเฉินน้ำสะอาดที่อยู่ใกล้ที่สุดรวมทั้งน้ำพุลำธารทะเลสาบหรือแหล่งน้ำอื่นๆก็สามารถน้ำมาใช้ในการล้างสิ่งปนเปื้อนหากแหล่งน้ำอยู่ใกล้กับทานกว่าแหล่งน้ำของนายจ้างจัดให้ห้ามใช้น้ำจากชลประทานสำหรับการไหลออกหรือล้างและแน่นอนอย่าดื่มเด็ดขาดเพราะมันอาจจะมียากำจัดศัตรูพืชหรือสารเคมีอื่นๆที่ใช้ในกระบวนการชลประทานบางทีท่านอาจบ่ฮู้ว่าท่านได้รับสารเคมีแล้วแต่ว่าท่านรู้สึกว่าท่านบ่สบายเจ็บหัวคันตามผิวหนังหรือคันตาปวดห่างเหงื่อออกไหลเกินไปล้วนแต่แม่นสัญญาณของการสัมผัสยากำจัดศัตรูพืชให้ลมกับหัวหน้าของท่านทันทีหากท่านเริ่มมีอาการเหล่านี้ในจ้างของท่านต้องพาท่านไปพบแพทย์ตามความจำเป็นและจัดหารถขนส่งไปหาสถานที่พยาบาลฉุกเฉินหากสิ่งนั้นจำเป็นบางเทื่อท่านพบเห็นเพื่อนร่วมงานผู้ที่บ่สบายหรือแม้กระทั่งคนหมดสติอีกเทื่อหนึ่งแจ้งให้หัวหน้าของท่านรู้ทันทีอย่าเข้าไปสัมผัสกับคนงานที่เจ็บป่วยจนกว่าท่านจะได้รับการป้องกันอย่างเหมาะสมจากการสัมผัสที่อาจเป็นไปได้หากเป็นไปได้ให้เสาะหาซื้อและเลขลงทะเบียนของ EPA สำหรับผลิตภัณฑ์ที่คนงานได้สัมผัสสิ่งนี้อาจเป็นข้อมูลสำคัญเพื่อช่วยให้ได้รับการเป็นป่วยที่ถูกต้องหากบุคคลนั้นหมดสติอย่าพยายามเอาสิ่งใดหนึ่งเข้าไปในปากของเขาเพราะอาจจะให้เกิดอันตรายจากการขาดคอและหากพวกเขาได้กลืนเอาผลิตภัณฑ์ยาฆ่าศัตรูพืชเข้าไปเว้นแต่ว่าสลากจะบอกว่าอย่าพยายามให้พวกเขาหักออกมาส่วนหลายสารเคมีอาจให้เกิดอาการหนักขึ้นหากบุคคลนั้นหักออกมาต้องปฏิบัติตามคำแนะนำการปฐมพยาบาลในสลากของยากำจัดศัตรูพืชเสมอการสัมผัสกับยากำจัดศัตรูพืชส่งผลกระทบได้หลายวิธีบางเทื่อท่านจะรู้สึกถึงผลกระทบทันทีสิ่งเหล่านี้เอิ้นว่าผลกระทบกระทันหันผลกระทบล่าช้าคือเมื่อท่านได้สัมผัสกับสารเคมีแล้วแต่บ่รู้สึกถึงผลกระทบจนถึงเวลาต่อมาสามารถเป็นหลายชั่วโมงหรือหลายมื้อผลกระทบจากการแพ้คือเมื่อยากำจัดศัตรูพืชสะสมในร่างกายระดับหนึ่งก่อนท่านจึงรู้สึกถึงผลกระทบของมันและบางเทื่อท่านจะรู้สึกถึงผลกระทบหลังจากที่ได้รับการสัมผัสแล้วในช่วงหลายเดือนหรือหลายปีสิ่งเหล่านี้เป็นผลกระทบสำเฮือและสามารถส่งผลกระทบในระยะยาวบางเทื่อเฮ็ดเวียกในสภาพอากาศร้อนหรือในพื้นที่ปิดล้อมเช่นในห้องเรือนท่านอาจประสบกับความเครียดจากความร้อนสิ่งนี้อาจเกิดขึ้นได้เมื่อสวมใส่ชุด PPE ในสภาพอากาศที่ร้ายแรงเหล่านี้อีกนำหากท่านกำลังประสบกับอาการต่างๆเช่นเจ็บหัวปวดหักวินหัวอ่อนเพลียความหงุดหงิดหิวน้ำเหงื่อออกหลายหรืออุณหภูมิร่างกายเพิ่มขึ้นท่านอาจกำลังประสบกับความเครียดจากความร้อนสิ่งที่ดีที่สุดที่ท่านสามารถเฮ็ดได้คือการซ่อมหาสถานที่เย็นเพื่อพักผ่อนนอกพื้นที่ฉีดยาถอดชุด PPE และเสื้อผ้าที่บ่จำเป็นออกหาเครื่องดื่มเย็นๆให้กับตัวเองและให้ผู้ใดผู้หนึ่งนั่งกับท่านจนกว่าท่านจะรู้สึกดีขึ้นบ่ว่าสถานการณ์จะเป็นแนวใดก็ตามท่านจำเป็นต้องรู้วิธีที่ไวที่สุดที่จะติดต่อหัวหน้าของท่านและบอนที่ท่านสามารถหาข้อมูลกรณีฉุกเฉินเสมอช่วงเวลามีค่าเมื่อเว้าถึงการเป็นปัวการสัมผัสกับยากำจัดศัตรูพืชหัวหน้าของท่านจำเป็นต้องให้ข้อมูลให้กับ EMT พยาบาลท่านหมอหรือผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์อื่นๆเซ็นสำเนาสลากของยากำจัดศัตรูพืชพร้อมกับหมายเลขลงทะเบียนของ EPA และเอกสาร SDS เพื่อสิ่งเหล่านี้จะช่วยในการกำหนดการเป็นปัวกรณีฉุกเฉินวิธีอื่นที่ท่านสามารถหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสารเคมีรวมถึงการรู้ว่าท่านอยู่บอนใดและบริเวณใดที่ท่านกำลังฉีดยาฆ่าศัตรูพืชบางเทื่อสภาพอากาศหรือสภาวะที่บ่ปกติอาจให้สารกำจัดศัตรูพืชตกลงในสถานที่บ่ควรตกสถานการณ์ที่เอิ้นว่าการล่องลอยและอาจให้ท่านหรือคนอื่นได้รับการสัมผัสกับยากำจัดศัตรูพืชได้
ต้องหลีกเลี่ยงพื้นที่ฉีดยาเสมอพร้อมด้วยหลีกเลี่ยงไอหมอกหรือฝุ่นละอองที่อาจจะเกิดจากการฉีดยาผู้ฉีดควรสังเกตลมหรือสภาพอาการอื่นๆเพื่อลดการล่องลอยอีกวิธีหนึ่งเพื่อป้องกันให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นคือพร้อมด้วยอุปกรณ์การกำจัดสิ่งปนเปื้อนที่มีพร้อมใช้งานน้ำสะอาดสบู่และผ้าใส่เทเดียวทิ่มหรือเจียก้อที่อยู่ภายในรัศมี1/4 ไมล์ของพื้นที่ที่การดำเนินการในจ้างของทานต้องจัดหาน้ำให้ได้3 แกลลอนสำหรับคนงานเข้าก่อนเวลาแต่ละคนสำหรับการเฮ็ดเวียกในส่วนอื่นๆทานต้องมีน้ำพร้อมใช้1 แกลลอนสำหรับคนงานแต่ละคนและ3 แกลลอนสำหรับผู้ดูแลแต่ละคนมีให้ใช้ในกรณีที่อยู่ใกล้กลัวหรือจะกลับไปล้างอยู่เฮือนหรืออาคารหลักนอกจากนี้อย่านำเอาภาชนะบรรจุสารกำจัดศัตรูพืชที่ใช้แล้วกลับบ้านกับทานบ่ว่าตุกหรือกระป๋องจะถูกล้างออกหลายเทื่อหรือสะอาดเพียงใดแม้กระทั่งปริมาณน้อยที่สุดของยากำจัดศัตรูพืชยังสามารถเฮ็ดให้ทานหรือคนที่ทานหากเจ็บป่วยได้มันบ่คุ้มที่จะเสี่ยงหากทานมีหน้าที่ทิ้มหรือรีไซเคิลภาชนะกำจัดศัตรูพืชทานจะต้องรู้วิธีที่ถูกต้องเมื่อการนำใช้สารกำจัดศัตรูพืชแล้วอุปกรณ์ทั้งหมดต้องได้รับการทำความสะอาดและจัดเก็บให้เหมาะสมสารกำจัดศัตรูพืชทั้งหมดต้องเก็บรักษาไว้ในภาชนะเดิมและวางไว้ในพื้นที่ที่ล็อกไว้ซึ่งมีเพียงผู้ดูแลหรือปฏิบัติงานที่ผ่านการรับรองและผ่านการฝึกมาเท่านั้นจึงสามารถเข้าถึงได้สารกำจัดศัตรูพืชบ่ควรเก็บไว้ในพื้นที่เดียวกันกับอาหารการกินอาหารเลี้ยงสัตว์หรือซุป PPE เมื่อถอดซุป PPE เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องล้างถุงมือของทานให้ดีก่อนและใส่ถุงมือขณะที่ถอดซุป PPE หรือส่วนอื่นๆหลังจากนั้นล้างถุงมืออีกเทื่อนึงก่อนถอดถุงมือออกสุดท้ายจะเก็บซุป PPE ในสถานที่แห้งและสะอาดให้ห่างจากอุณหภูมิที่สูงหรือสารเคมีของยากำจัดศัตรูพืชเมื่อทานใส่เครื่องนุ่งเฮ็ดเวียกแล้วทานต้องซักก่อนกลับมานุ่งอีกเทื่อนึงเพื่อป้องกันการสัมผัสกับสารกำจัดศัตรูพืชหรือสารตกค้างหากทานเอาเครื่องนุ่งเฮ็ดเวียกของทานกลับไปซักอยู่บ้านให้แน่ใจว่าทานใส่น้ำที่ร้อนที่สุดเท่าที่เป็นไปได้และทานต้องแขวนตากเครื่องไว้ข้างนอกทานต้องซักทันทีหลังจากที่ถอดเครื่องนุ่งออกคนซักเครื่องควรสวมใส่ถุงมือป้องกันสารเคมีเสมอขณะที่ซักเครื่องนุ่งใส่เฮ็ดเวียกและเครื่องนุ่งใส่เฮ็ดเวียกควรแยกต่างหากจากเครื่องนุ่งอื่นๆของครอบครัวเสมอดังที่ท่านเห็นค่อนข้างมีหลายอย่างที่ต้องจือแต่ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยเหตุและผลฝึกตัวเองให้ปลอดภัยและช่วยให้เพื่อนร่วมงานปลอดภัยหัวหน้าของท่านต้องจัดหาทุกสิ่งที่ท่านต้องมีเพื่อให้ท่านให้เวียกได้อย่างปลอดภัยและเพื่อให้ท่านรับมือกับสารเคมีได้อย่างดีที่สุดหากท่านมีคำถามเกี่ยวกับเวียกหรือท่านบ่เข้าใจในสถานการณ์ใดๆก็ตามที่ท่านพบว่าตัวเองกำลังเผชิญอยู่ให้ติดต่อครูฝึกของท่านหรือคนอื่นๆเพื่อช่วยหาข้อมูลที่ท่านต้องการหากท่านได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดูแลท่านจำเป็นต้องได้เบิ่งอีกวิดีโอหนึ่งการนำเสนอเกี่ยวกับผู้ดูแลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอกสาร WPSชื่อไว้ว่าท่านจะบ่ประสบปัญหาในการปฏิบัติตามหลักของ WPS ได้หรือการปฏิเสธที่จะเฮ็ดเวียกในสภาวะที่บ่ปลอดภัยหรือผิดกฎหมายและอีกเทื่อนึงท่านบ่สามารถถูกข่มขู่หรือลงโทษได้จากการบอกข้อมูลจากการละเมิดและสภาวะที่บ่ปลอดภัยแก่ EPA เจ้าหน้าที่รัฐหรือส่วนพื้นเมืองยินดีต้อนรับท่านสู่ส่วนของพวกเขาอีกเทื่อนึงและหวังว่าจะได้ร่วมงานกับท่านไปกันเลย